สวัสดีครับผมคุณครูแดเนียลนะครับโค้ชเฉษียรภูมิประเทศนะครับผมสังกัดวิวเช่มิวสิกอะคาเดมี่นะครับวันนี้จะพาทุกคนนะครับมารู้จักกับคอร์สเปล่งเสียงแห่งความสุขนะครับผมนะซึ่งคอร์สนี้จะทำให้เราเนี่ยได้ขับร้องเสียงเพลงออกมาอย่างถูกหลักถูกวิธีนะครับตามทฤษฎีนะครับผมซึ่งเหมาะกับทุกช่วงอายุวัยเลยนะครับยิ่งเราเนี่ยเรียนตั้งแต่ช่วงเล็กๆเนี่ยจะทำให้เราคุ้นเคยกับการร้องเพลงนะครับหรือแม้แต่คนที่อยู่ในวัยทำงานแล้วคิดว่าการร้องเพลง2 เพลงเนี่ยมันยากจังเลยนะครับเราก็สามารถที่จะย้อนกลับมาในช่วงวัยเด็กแล้วเปล่งเสียงแห่งความสุขได้นะครับอย่างถูกหลักถูกวิธีกับคอร์สนี้นะครับซึ่งเราจะใช้การสื่อสารผ่านโปรแกรม Zoom นะครับผมนะถ้าทุกคนนะครับสนใจนะครับเดี๋ยวไปเจอกันนะครับในคอร์สเปล่งเสียงความสุขกับผมคุณครูแดเนียลครับ